อดมันติดก็หยุดเนี่ยแล้วก็มาที่โหมดนี่เลย ออโต้ ออโต้เลยก็สตาร์ทเลยเนี่ยครับตัวนี้ครับ โอเคครับอันนี้รีเซ็ตเลยก็หยุดเลย มีเซ็ตได้ครับจบเลยครับที่ลงใช้เลยก็ได้ หยุดได้เลย ลองเล่นถ้าจะปิดใช่ไหมปิดตรงนี้ลงไปครับแล้วก็ปิดหน้าจอเลย